ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม1ปีผ่านไปหลายสิ่งหลายอย่างล้วนผันแปรจากชีวิตวัยหนุ่มสาวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังกับอ่อนล้าลงดุจอาทิตย์ยามใกล้อัสดงบางคนภาคภูมิใจในชีวิตของตนที่ผ่านมาแต่บางคนกับเสียดายเวลาและเรื่องราวที่ผ่านไปหลายคนมีอดีตที่ฝังใจแต่ยายเราต้องจมอยู่กับอดีตที่ขมขื่นเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการทำสิ่งใหม่ๆทำใจที่สับสนวุ่นวายให้สงบทำใจที่ห่อเหี่ยวให้สดชื่นทำใจที่อ่อนล้าให้กล้าแกร่งกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรคให้ถืออุปสรรคเสมือนหนึ่งเป็นบทเรียนแห่งชีวิตที่ทุกคนต้องเรียนรู้เราทุกคนจะอยู่ในโลกนี้ไม่เนิ่นนานเป็นแสนล้านปีเราต้องรีบทำความดีเพราะสิ่งนี้จะนำพาชีวิตเราไปสู่สิ่งที่ดีจนถึงที่สุดแห่งธรรม